สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาสัจจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีชาญอายุ 47 ปีเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ทุกคนต้องกลัวเขาซึ่งเขาเชื่อมั่นมาตลอดว่าระเบียบวินัยคือสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตไม่พังตัวเขาตื่นตี 5ทุกวันวิ่งออกกำลังกายวันละ5กิโลเมตรก่อนอาบน้ำไปทำงานและใส่สูทเตรียมตัวไปทำงานชาญมีลูกชายชื่อปาล์มอายุ16 ปีไม่มีสิทธิ์นอนตื่นสายไม่มีสิทธิ์เล่นเกมส่วนภรรยาชาญมีชื่อว่าการดาอายุ40 ปีเป็นแม่บ้านถ้าภรรยาทำอาหารเสร็จไม่ตรงเวลาเขาจะพูดเพียงคำเดียวสั้นๆว่าไร้ความรับผิดชอบแม้จะไม่ได้ลงไม้ลงมือตีแต่คำพูดของเขาแข็งราวกับเหล็กที่ทุบลงมาที่หัวของเธอเขาไม่เคยพูดคำหยาบแต่คำพูดของเขามันเจ็บเสียยิ่งกว่าการตบหน้าลูกชายของชาญเริ่มเก็บตัวไม่พูดจาไม่เล่าเรื่องอะไรให้พ่อฟังอีกเลยส่วนภรรยาเริ่มร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียวทุกคืนส่วนในที่โรงงานที่ชาญทำงานเป็นผู้จัดการเขามีชื่อเสียงในด้านความตรงไปตรงมาแบบไม่มีใครกล้าพูดสวนกับเขาเลยพนักงานคนไหนถ้าเข้ามาทำงานสายเพียงแค่1 นาทีเขาก็จะตัดเงินเดือนทันทีแม่บ้านทำความสะอาดไม่เรียบร้อยเขาก็จะตำหนิกลางที่ประชุมพนักงานแอบซุบซิบนินทากันว่าผู้จัดการไม่เคยยิ้มให้ลูกน้องเลยไม่เคยถามว่าลูกน้องเหนื่อยไหมมีแต่คำว่าต้องทำให้ดีกว่านี้ทั้งที่เราทุกคนก็พยายามทำดีที่สุดแล้ววันหนึ่งลูกชายของชาญหนีออกจากบ้านด้วยเขียนโน้ตสั้นๆว่าผมไม่ใช่หุ่นยนต์ผมอยากมีชีวิตที่ได้หัวเราะส่วนภรรยาก็เก็บเสื้อผ้าไปอยู่บ้านพี่สาวเธอเขียนจดหมายทิ้งไว้สั้นๆว่าพี่ไม่ได้เลวแค่พี่ไม่เคยอ่อนโยนกับครอบครัวเลยส่วนในโรงงานก็ไม่ต่างกันพนักงานพร้อมใจกันลาออกในใบลาออกเขียนสั้นๆแต่เจ็บไม่อยากทำงานกับหัวหน้าที่ไร้หัวใจชานั่งคนเดียวในห้องทำงานเงียบๆได้เย็นชาเหมือนบ้านของเขาหลายวันผ่านไปเขาเริ่มนึกย้อนมองถึงสิ่งที่เขาเคยทำลงไปเสียงภรรยาเคยขอร้องให้เขาเข้าใจเธอบ้างเสียงลูกชายเคยถามว่าพ่อเคยภูมิใจในตัวผมบ้างไหมเขาหยิบสมุดไดอารี่ของลูกที่ลืมทิ้งไว้ในลิ้นชักออกมาอ่านหน้าแรกเขียนว่าผมไม่เคยรู้สึกว่าเป็นลูกที่ดีพอเพราะพ่อไม่เคยมองผมด้วยรอยยิ้มวันนี้ชาญยังมีชีวิตอยู่แต่บ้านหลังนั้นไม่มีเสียงหัวเราะอีกต่อไปไม่มีภรรยาและลูกไม่มีคนรักไม่มีเพื่อนร่วมงานที่เคารพเขามีแค่ตัวเขาคนเดียวกับเสียงนาฬิกาบอกเวลาที่ยังคงเดินอย่างเงียบเชียบในห้องอันแสนว่างเปล่าระเบียบวินัยไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นความเข้มงวดที่ไร้ความเข้าใจที่ฆ่าทุกความสัมพันธ์ทีละน้อยอย่ารอให้ไม่มีใครอยู่ให้เราจะปรับปรุงตัวเพราะถึงเวลานั้นมันสายไปจะเจ็บกว่าทุกคำในโลกชาญค่อยๆนึกย้อนมองอดีตที่เขาทำกับลูกและภรรยาชาญพูดว่าทำไมอาหารเช้ายังไม่เสร็จ7 โมงเช้าแล้วเดี๋ยวลูกไปโรงเรียนสายการดาบอกว่าขอโทษค่ะวันนี้ไฟฟ้ามันดับเพิ่งซ่อมเสร็จได้สักครู่นี้เองชาญพูดว่าข้อแก้ตัวฟังไม่ขึ้นนี่คือหน้าที่ของเธอถ้าคิดว่าจะเป็นแม่บ้านก็ต้องรับผิดชอบให้ได้ลูกชายปาล์มบอกว่าพ่อครับวันนี้ผมยังทำการบ้านไม่เสร็จเลยเพราะเมื่อคืนนี้เหนื่อยมากจากการซ้อมกีฬาจะแข่งขันในเร็วๆวันนี้พ่อบอกว่าเหนื่อยหรือพ่อทำงานทั้งวันไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยสักคำหนึ่งไม่เคยหยุดอ้างแล้วทำตัวให้มีวินัยซะลูกชายน้ำตาซึมพ่อเคยฟังผมบ้างไหมครับคำว่าระเบียบของพ่อมันกลายเป็นกรงเหล็กที่ขังใจทุกคนไม่มีใครกล้าพูดความในใจเพราะรู้ว่ามันไม่มีความหมายอะไรกล่าวถึงลูกน้องของชาญขอโทษครับหัวหน้าผมไปส่งลูกเข้าโรงพยาบาลเลยมาเข้าทำงานสายไป15 นาทีชาญตอบเรื่องของครอบครัวมันไม่เกี่ยวกับที่ทำงานนะนี่มันเป็นองค์กรไม่ใช่สนามเด็กเล่นหักเงินเดือนนี้เลยลูกน้องตอบผมขอแค่ความเข้าใจนิดหน่อยไม่ไม่ได้เลยหรือครับชาญตอบเข้าใจแล้วทำงานไม่เสร็จใครจะรับผิดชอบแทนนาย
การดาภรรยาของฉันได้เขียนไดอารี่แทนคำพูดเพราะเธอรู้ว่าเสียงของเธอสามีไม่ฟังไม่เข้าใจวันนี้พี่ต่อว่าฉันเพราะข้าวต้มร้อนแต่พี่ไม่เคยถามฉันเลยไม่เคยมองหน้าฉันไม่ได้อยากหนีแต่หัวใจของฉันมันบอกว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกต่อไปแล้วการดาบอกชาญลูกไม่อยู่แล้วเขียนโน้ตว่าผมขอโทษครับพ่อแต่ผมขอมีชีวิตของผมเองเพราะผมไม่ใช่เครื่องจักรชาญบอกหนีเหรอเด็กคนนี้หนีหน้าปัญหาแค่นี้เองเหรอพ่อรับไม่ได้การดาตอบลูกไม่ได้หนีหรอกพี่แต่เขากำลังรอดจากบ้านที่ไม่มีความรักต่างหากชาญนิ่งเงียบที่โต๊ะอาหารไม่มีใครกินด้วยทุกอย่างเงียบสนิทจนเริ่มกลัวความคิดของตัวเองเพราะมันบอกว่าเขากำลังเสียทุกอย่างไปเพราะตัวเขาทำตัวเองชาญอ่านโน้ตของลูกชายต่อผมพยายามเป็นคนที่พ่ออยากให้เป็นแต่พ่อไม่เคยพอใจพ่อไม่เคยพูดว่าภูมิใจในตัวผมเลยแม้แต่ครั้งเดียวผมไม่รู้ว่าผมควรภูมิใจในตัวเองด้วยหรือไม่บางครั้งความเข้มงวดไม่ใช่ความรักแต่เป็นการควบคุมที่กลัวการสูญเสียอำนาจแต่ยิ่งควบคุมยิ่งเสียไปทีละนิดจนกระทั่งไม่เหลือใครให้เสียให้โอบกอดอีกเลยชาญยืนมองดูรูปถ่ายของครอบครัว3 คนพ่อแม่ลูกได้ยิ้มให้กันชาญย้อนมองในอดีตตอนที่ลูกชายวาดรูปพ่อแม่ลูกให้พ่อดูแต่กลับถูกชาญผู้เป็นพ่อดูว่าทำไมไม่ไปอ่านหนังสือมานั่งวาดรูปทำไมมันไม่ได้ช่วยให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้หรอกนะคำพูดเพียง1 คำของพ่ออาจเป็นเสียงธรรมดาแต่สำหรับเด็กมันอาจเป็นมีดที่เชือดเฉือนความภาคภูมิใจจนแหลกละเอียดไม่มีชิ้นดีชาญยืนอยู่หน้าสถานีตำรวจมาแจ้งความว่าคนหายตำรวจถามลูกคุณอายุ16 ปีเราจะช่วยตามหาให้แต่คุณพ่อช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมีเรื่องอะไรที่ทำให้ลูกคุณต้องหนีออกจากบ้านชาญตอบผมแค่สอนให้เขามีวินัยไม่อยากให้เขาเสียคนตำรวจพูดว่าลูกคุณเคยมีโอกาสอธิบายไหมว่าทำไมเขารู้สึกว่าหรือพ่อไม่รักเขากล่าวถึงการด่ากล่าวกับชาญว่าพี่ไม่ใช่ศัตรูของฉันนะฉันแค่ไม่อยากเป็นภรรยาที่ต้องกลัวเวลาที่พี่กลับมาบ้านทุกวันชาญตอบฉันไม่เคยทำร้ายเธอเลยนะการดาบอกไม่ต้องใช้มือหรอกคำพูดของพี่มันเจ็บซะยิ่งกว่ามันกัดกินหัวใจจนไม่เหลืออะไรให้รักแล้วเธอยื่นจดหมายให้ชาญก่อนเดินออกจากบ้านไปในจดหมายเขียนว่าวันหนึ่งถ้าพี่เข้าใจความอ่อนโยนมากกว่านี้มากกว่าความถูกต้องเราคงจะได้พบกันใหม่ไม่ใช่ในฐานะของคู่ชีวิตแต่เป็นคนที่ยังห่วงใยกันอยู่ต่อมาไม่นานตำรวจโทรมาแจ้งกับชาญว่าพบที่อยู่ของลูกชายแล้วไปพักอาศัยอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งและก็บอกชื่อไปชาญรีบไปหาลูกที่วัดแห่งนั้นทันทีชาญถามหลวงพี่ว่าเห็นเด็กชายคนนี้ไหมยื่นรูปให้หลวงพี่ดูหลวงพี่ตอบว่ามีเพิ่งมาขออยู่ได้3 วันเองไม่ยอมบอกด้วยว่าพ่อแม่ชื่ออะไรเอาแต่ร้องไห้อยู่คนเดียวอย่างนี้ทุกวันพ่อเดินเข้าไปหาลูกช้าๆลูกชายเห็นพ่อแล้วพูดว่าพ่อจะมาว่าอะไรผมอีกผมไม่อยากกลับไปบ้านที่ไม่มีความรักอีกต่อไปชาญบอกพ่อไม่ได้มาขอให้ลูกกลับบ้านในทันทีแต่ขอโอกาสพ่อได้ไหมให้พ่อฟังและเข้าใจลูกไม่ผิดพ่อต่างหากที่ผิดที่ไม่เคยฟังลูกเลยลูกชายพ่อพูดแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะพ่อตอบพ่อกำลังหัดเป็นพ่อไม่ใช่ผู้ควบคุมแต่เป็นคนที่ให้ลูกไว้ใจได้เพราะความรักไม่ใช่แค่การดูแลแต่มันคือการฟังและการยอมรับในความเป็นเจ้าของกันและกันเพราะบางครั้งการให้อภัยเริ่มจากคำขอโทษที่มาจากหัวใจชาญย้อนมองอดีต
เกี่ยวกับการดาภรรยาของเขาการดายืนรอสามีที่หน้าประตูบ้านพอชาญกลับเข้ามาพี่วันนี้ลูกโดนด่าในโรงเรียนเรื่องพฤติกรรมก้าวร้าวชาญบอกเรื่องแค่นี้เองของเด็กๆครูไม่เข้าใจอะไรหรอกอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะการดาเราไม่เคยกอดลูกเลยนะลูกไม่เคยได้ยินคำว่ารักจากปากของพี่เลยชาญตอบจะให้ฉันพูดหวานๆอย่างในละครฉันทำไม่ได้นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงนะการดาตอบฉันไม่ได้ต้องการคำหวานแต่ต้องการความเข้าใจนิดเดียวก็พอชาญเดินไปหาการดาที่บ้านพี่สาวและพูดว่าขอโทษนะที่มาหาโดยไม่บอกล่วงหน้าการดาตอบถ้าคิดว่าจะตามกลับไปอย่ามาพูดดีกว่าชาญบอกฉันไม่ได้มาตามให้กลับไปแต่แค่ขอมาคุยด้วยมาขอบคุณที่เธอทนอยู่กับฉันมานานขนาดนี้ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ฉันไม่เคยมองเห็นการดาหันมาคำนี้ฉันรอมาตั้งทั้งชีวิตแต่วันนี้ฉันไม่ต้องการมันอีกแล้วชาญฉันเข้าใจแล้วว่าหัวหน้าครอบครัวไม่ได้แปลว่าเป็นเจ้าชีวิตของคนอื่นฉันเคยทำร้ายลูกและเธอทำให้เธอร้องไห้มากกว่าหัวเราะการดาตอบว่าใช่พี่ไม่เคยตบหน้าฉันแต่คำพูดของพี่มันตบหน้าฉันทุกวันจนไม่เหลือค่าของความเป็นคนของตัวเองชาญตอบตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปแล้วนะไม่ใช่เพื่อให้เธอกลับมาแต่เพื่อให้ลูกเห็นว่าคนเราแก้ไขได้ถ้ายอมรับความผิดการดาตอบฉันให้อภัยพี่นะไม่ใช่เพราะพี่ขอโทษเพราะฉันไม่อยากเกลียดคนที่เคยรักจนหมดหัวใจชาญบอกถ้าวันนี้พี่เจอลูกพร้อมกับเธออีกครั้งหนึ่งในที่ที่อบอุ่นหวังว่าเราจะหัวเราะด้วยกันได้ในงานประชุมผู้ปกครองของโรงเรียนเสียงประกาศดังจากไมโครโฟนเรียนผู้ปกครองทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของพ่อแม่ลูกณห้องประชุมใหญ่ค่ะปาล์มนั่งเงียบๆที่มุมห้องไม่มองหน้าพ่อที่นั่งอยู่ข้างๆหลังจากพบพ่อที่วัดลูกยังไม่ยอมกลับบ้านแต่ยอมให้พ่อมาที่โรงเรียนในวันที่เขาไม่อยากนั่งคนเดียวครูพูดกิจกรรมนี้เราอยากให้พ่อแม่พูดกับลูกในแบบที่ไม่เคยพูดกันมาก่อนไม่ใช่ในฐานะของคนสั่งแต่ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งที่ที่อยากฟังและเข้าใจอีกคนหนึ่งมีหลายคนพูดบ้างหัวเราะบ้างน้ำตาซึมบ้างจนถึงคิวของชาญที่จะต้องพูดชาญลุกขึ้นยืนและพูดว่าผมชื่อชาญเป็นพ่อของเด็กชายชื่อปาล์มผมเคยคิดว่าการเป็นพ่อคือการสั่งสอนบังคับจนลืมไปว่าลูกผมไม่ใช่เครื่องจักรพ่อเคยบอกให้ลูกเข้มแข็งแต่พ่อกลับทำให้ลูกอ่อนแอพ่อเคยบอกว่าทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของลูกแต่พ่อไม่เคยถามเลยว่าลูกอยากมีอนาคตแบบไหนวันนี้พ่ออยากขอโทษต่อหน้าทุกคนไม่ใช่เพราะอยากดูดีแต่เพราะอยากให้ลูกเห็นว่าคนผิดก็เปลี่ยนแปลงได้ถ้าเขายอมรับว่าตัวเองเคยทำผิดพลาดกับคนที่รักโดยไม่รู้ตัวครูกระซิบถามปามว่ามีอะไรต้องการจะพูดกับพ่อไหมไม่ต้องอายใครนะปามพูดผมไม่รู้ว่าผมควรจะพูดอะไรรู้สึกว่าพ่อคนนี้ไม่ใช่พ่อคนเดิมแล้วผมยังไม่ให้อภัยพ่อแต่ผมอยากจะเริ่มต้นใหม่ในแบบที่เราไม่ต้องกลัวกันอีกต่อไปบางคนยืนขึ้นตบมือบางคนน้ำตาไหลไม่ใช่เพราะความเศร้าแต่เพราะความหวังของครอบครัวที่เคยพังและเริ่มต้นใหม่จากคำว่าขอโทษแล้วพ่อลูกก็เดินออกจากโรงเรียนกลับบ้านไปด้วยกันเป็นบ้านที่อบอุ่นชาญมายืนอยู่ตรงหน้าห้องประชุมบริษัทใหม่
เพื่อรอรับสัมภาษณ์งานในวัยกลางคน เขากำลังเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ในวัยที่ไม่เคยมีใครเปิดประตูรับง่ายๆหลังจากที่ชาญลาออกจากโรงงานเก่าด้วยความระอายใจที่ทำร้ายลูกน้องไว้มากวันนี้เขามายืนในฐานะของคนธรรมดาที่ต้องเริ่มต้นด้วยศูนย์อีกครั้งหนึ่งแต่เขาไม่รู้เลยว่าคนที่เขากำลังจะเผชิญหน้าก็คืออดีตลูกน้องเก่าที่เคยเหยียบย่ำบัดนี้ลูกน้องคนนั้นกลายมาเป็นเจ้าของบริษัทแล้วรัฐคือลูกน้องเก่าที่ลาออกเพราะถูกเขากดขี่ชาญเห็นหน้ารัฐตกใจมากพูดออกมาคำเดียวว่ารัฐยิ้มเล็กน้อยครับหัวหน้าเก่าของผมวันนี้มาขอสมัครทำงานกับบริษัทของผมหรือครับภาพอดีตผุดขึ้นมาทันทีชาญดุว่ากล่าวรัฐคุณทำงานได้แค่นี้เองเหรอส่งงานไม่ทันแล้วจะเอาอะไรไปเลี้ยงลูกเมียได้รัฐบอกผมทำเต็มที่แล้วครับหัวหน้าผมอยู่ถึงตี 2ทุกวันเลยชาญบอกไม่มีคำว่าพอแล้วจำไว้ในวันที่ชาญอยู่บนยอดเขาแล้วเหยียบย่ำคนที่อยู่ข้างล่างด้วยคำพูดจงใจให้เจ็บโดยไม่รู้ตัวว่าคนที่โดนด่านั้นจำไม่ลืมรัฐพูดว่าคุณรู้ไหมว่าผมกลับไปร้องไห้กับต่อหน้าลูกเมียทุกวันผมอธิบายไม่ได้ว่าทำไมคนที่ผมเรียกเขาว่าหัวหน้าถึงมองลูกน้องเหมือนขยะชาญก้มหน้าผมจำได้และขอโทษผมเสียใจรัฐบอกว่าแค่คำว่าขอโทษไม่สามารถลบภาพอดีตได้แต่ผมไม่ใช่คนที่อาฆาตพยาบาทผมแค่อยากรู้ว่าวันนี้คุณมาเพื่อทำงานหรือมาเพื่อหนีผลของตัวเองที่ทำเอาไว้ชาญตอบผมมาเพื่อทำงานในฐานะของคนธรรมดาที่เรียนรู้ว่าอำนาจไม่ได้ทำให้ใครสูงส่งขึ้นแต่จะการยอมรับผิดต่างหากที่ทำให้คนเรายังเป็นมนุษย์อยู่รัฐตอบว่าแล้วถ้าผมบอกว่าเรายังลังเลที่จะรับคุณเข้ามาทำงานในทีมของผมเพราะผมยังกลัวชื่อของคุณอยู่ในหัวใจผมเลยชาญบอกให้ผมได้ทำงานจากจุดที่ต่ำที่สุดก็ได้แต่อย่าปิดโอกาสให้คนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงใจรัฐบอกผมจะพิจารณาอีกครั้งไม่ใช่เพราะคุณเคยเป็นหัวหน้าผมแต่เพราะผมเห็นสายตาของคนที่เจ็บปวดและอยากชดเชยมันจริงๆชาญตอบขอบคุณครับนี่ไม่ใช่ความเจ็บปวดของตัวเองแต่เป็นอาวุธที่ทำลายตัวผมเองการดาเดินมาเปิดประตูและพบกับชาญยืนถือกระถางต้นไม้เล็กๆในมือบนกระถางเขียนว่าปลูกใหม่ได้เสมอการดาถามว่าพี่ทำอะไรเนี่ยชาญยิ้มอย่างจริงใจต้นไม้นี้ชื่อว่าสันติใครเลี้ยงและดูแลด้วยใจมันจะงอกงามแม้ดินจะแห้งแล้งผมเลยอยากจะลองปลูกมันกับเธออีกครั้งหนึ่งวันนี้เพราะเป็นวันเกิดของลูกผมเพิ่งรู้ว่าสิ่งที่ลูกต้องการไม่ใช่ของขวัญราคาแพงแต่เป็นบ้านที่อบอุ่นไม่ทำให้เขาร้องไห้การดาตอบแต่บ้านไม่ใช่แค่มีหลังคามันต้องมีใจที่น่าอยู่ด้วยชาญผมไม่แก้ตัวมีแค่ความรู้สึกผิดและสัญญาว่าจะไม่ทำให้ใครต้องรู้สึกโดดเดี่ยวในบ้านของตัวเองอีกต่อไปปาล์มกลับจากโรงเรียนพอเปิดประตูบ้านเข้ามาเห็นพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันปาล์มเรียกแม่การดาพูดว่าพ่อมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะลูกและแม่ก็คิดว่าบางครั้งคนเราก็ต้องเรียนรู้จากการเจ็บปวดถึงจะเข้าใจคำว่ารักว่ามันไม่ใช่แค่ให้แต่ต้องฟังด้วยปาล์มเดินเข้าไปกอดแม่และพ่อและพูดว่าพ่อสัญญาได้ไหมว่าจะฟังผมบ้างเวลาที่ผมพูดคำว่าเหนื่อยชาญบอกว่าพ่อสัญญาจะเริ่มต้นฟังให้มากกว่าพูด
ที่โต๊ะอาหารมีข้าว3 จานและเสียงหัวเราะเบาๆของครอบครัวที่กำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งชาญวันนี้พ่อเป็นคนล้างจานเองนะการดาบอกว่าต้องล้างให้สะอาดด้วยนะพี่ปาบอกผมเป็นคนเช็ดโต๊ะเองบ้านเราจะได้สะอาดทั้งจานและหัวใจชีวิตคนเราไม่เคยสายเกินไปถ้าเรากล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดและเริ่มต้นใหม่ด้วยความรักที่แท้จริงกล่าวถึงที่ทำงานใหม่ของชาญรัฐเจ้าของบริษัทคุณชาญงานของคุณที่ส่งผมเมื่อคืนนี้ดีมากเลยครับทีมงานเราเริ่มไว้ใจคุณแล้วนะชาญพูดขอบคุณครับผมจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยครั้งนี้ผมมาทำงานไม่ได้มาล่าความสำเร็จแต่ทำเพื่อลูกให้ลูกเห็นว่าพ่อของเขาไม่ใช่คนที่พังตลอดไปสวัสดีค่ะ